สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับทั้งค่า pH แอมโมเนียไนไตรท์แล้วก็ไนเตรตนะครับด้วยชุดตรวจสอบคุณภาพน้ำชุดนี้นะครับที่เป็นแบบใช้สารละลายทดสอบนะครับจะไม่ใช้แบบที่เป็นแถบกระดาษนะครับเพราะว่าแถบกระดาษเนี่ยความแม่นยำค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าราคาถูกนะครับชุดสารละลายที่ใช้เป็นน้ำยาทดสอบเนี่ยจะมีราคาแพงกว่านะครับแต่ได้ผลแม่นยำกว่าสำหรับการตรวจสอบคุณภาพน้ำมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องตรวจเช็คกันทุกวันทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนนะครับที่จะใช้จำเป็นจริงๆก็คือกรณีที่เริ่มเลี้ยงปลานะครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าเนี่ยที่แบบมีตู้ใหม่มีบ่อใหม่ที่เพิ่งเอามาลงเนี่ยมันควรจะเช็คสักนิดหนึ่งนะครับในช่วง 7-10 วันแรกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดค่าน้ำมันมีอะไรที่ผิดเพี้ยนมากเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลให้ปลาเนี่ยป่วยได้ง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไว้ใช้เช็คช่วงตอนที่ปลามันมีอาการผิดแปลกจากที่เราเคยเห็นเช่นซึมว่ายน้อยลงกินน้อยลงแล้วก็มีอาการว่ายแฉลบไปแฉลบมาในตู้นะครับก็ให้ตรวจเช็คนะครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ตรวจเช็คดูสักนิดหนึ่งว่าค่าน้ำคุณภาพน้ำเนี่ยมันมีอะไรที่สูงโอเวอร์เลดเกินไปจะได้แก้ไขทันแต่จริงๆแล้วการที่ปลาจะป่วยเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพน้ำบางครั้งคุณภาพน้ำดีปกติทุกอย่างแต่ปลาก็ยังป่วยได้ก็อาจจะมาจากสาเหตุอื่นๆนะครับเช่นสภาวะแวดล้อมในการเลี้ยงจำนวนปลาความหนาแน่นอุณหภูมินะครับก็มีผลอุณหภูมิที่สวิงไปสวิงมาในรอบแต่ละวันเนี่ยเกิน3องศาเนี่ยจะส่งผลให้ปลาป่วยได้ง่ายนะครับแล้วไหนจะเป็นเรื่องของอาหารการกินอีกพวกนี้มีผลหมดนะครับถ้าเกิดตรวจเช็คคุณภาพน้ำแล้วปกติดีทุกอย่างก็ต้องมาไล่ดูนะครับว่าสภาพแวดล้อมการเลี้ยงอุณหภูมิอาหารเป็นยังไงเหมาะสมไหมนะครับอย่างน้อยๆนะครับถ้าเรามีชุดตรวจคุณภาพน้ำเนี่ยอย่างน้อยๆเวลาปลามันป่วยนะครับเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อถ้าค่าน้ำมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็จะได้ไปไล่เรียงลำดับหาจากสาเหตุอื่นๆนะครับสำหรับปลาชุดนี้ผมเลี้ยงไว้ในอ่าง200ลิตรกับถังกรองที่มีขนาด10ลิตรนะครับเป็นถังกรองแบบนี้นะครับข้างในก็จะเป็นหินภูเขาไฟอยู่ประมาณ2กิโลนะครับแล้วก็ใช้อวนปิดด้านบนเป็นถังกรองแบบง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณภาพน้ำในบ่อนี้ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังทำร้านขายปลาสวยงามร้านใหม่นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือจะเป็นการเซตอัพใหม่ทั้งหมดนะครับจะไม่เหมือนที่ฟาร์มกับที่ออฟฟิศหลังจากที่ใช้สารละลายทดสอบกับตัวอย่างน้ำในบ่อเลี้ยงนะครับก็จะได้ออกมาเป็น4ตัวแบบนี้นะครับอย่างที่เห็นอันแรกนะครับก็จะเป็นค่า pH นะครับแล้วก็ไล่มาเป็นที่แอมโมเนียไนไตรท์แล้วก็ไนเตรตนะครับเดี๋ยวมาดูที่ค่า pH ก่อนนะครับ pH จะอยู่ที่ออกเขียวๆลางๆแบบนี้นะครับผมให้อยู่ที่ 7.5 แล้วกัน 7.5 นะครับทีนี้มาดูค่าของแอมโมเนียนะครับก็คือค่าของเสียแอมโมเนียเกิดจากอาหารที่ปลากินเข้าไปนะครับแล้วก็ขับถ่ายเป็นของเสียออกมาก็คือขี้ปลานั่นแหละแอมโมเนียเนี่ยวัดแล้วนะครับเป็นสีเหลืองมีค่าเท่ากับ0นะครับไม่มีแอมโมเนียเลยสำหรับไนไตรท์นะครับถ้าบ่อเลี้ยงมีไนไตรท์สะสมอยู่ในปริมาณมากเนี่ยจะส่งผลให้ปลาเนี่ยมีอาการป่วยแบบหลบในนะครับจะไม่เหมือนแอมโมเนียนะส่วนมากนะเวลาผมวัดตอนที่มีปลาป่วยนะจะมีอาการซึมไม่ว่ายไม่กินอาหารนะครับอาการตกเลือดตัวแดงเปื่อยเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับจะเป็นอาการหลบในซะมากกว่าถ้าในบ่อเลี้ยงในตู้เลี้ยงเนี่ยมีไนไตรท์ในปริมาณที่สูงนะครับจะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจนะครับก็คือปลาเนี่ยเหงือกปลาเนี่ยจะดูดซึมออกซิเจนในน้ำเนี่ยได้น้อยลงนะครับต่อให้เราเพิ่มหัวทรายแรงขนาดไหนติดน้ำตกเยอะขนาดไหนแต่ด้วยระบบหายใจของมันนะสูญเสียการทำงานไปส่วนหนึ่งมันก็ดูดซึมได้เท่าที่มันจะดูดซึมได้แค่นั้นเองการเพิ่มหัวทรายหรือเพิ่มออกซิเจนเนี่ยถามว่าดีไม่ดีแต่มันก็ดูดซึมได้ไม่เต็มที่เหมือนที่ควรจะเป็นเพราะว่ามีปริมาณในไตรท์สูงจนเกินไปนะครับ
ทีนี้ก็ถัดมาที่ไนเตรตนะครับเป็นวัฏจักรสุดท้ายส่วนมากไนเตรตเนี่ยจะลดค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าไนเตรตเนี่ยมีคุณสมบัติค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับแล้วก็หาอะไรมาดูดซับได้ค่อนข้างยากมากนะครับหลักๆแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 50-60 ppm อย่างอันเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 50ผมตีไปให้ 60ด้วยแต่ถามว่าไนเตรตเนี่ยเป็นพิษน้อยกว่าไนไตรท์เนี่ยแล้วไว้วางใจได้ไหมก็ไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าไนเตรตเยอะเนี่ยมันก็จะส่งผลนะครับอาจจะทำให้หน้าน้ำเนี่ยหนืดได้นะครับปกติออกซิเจนเนี่ยมันจะกระจายตัวจากข้างล่างขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับแล้วฟองอากาศก็จะแตกออกแต่ถ้าปริมาณไนเตรตสูงเนี่ยมันจะทำให้หน้าน้ำหนืดนะครับแล้วออกซิเจนมันก็จะเป็นฟองเต็มบ่อไปหมดเลยนะครับเวลาให้อาหารปลาเนี่ยไอ้ฟองพวกนั้นก็จะไปจับตัวกับอาหารนะครับเวลาปลากินเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ปลาเนี่ยท้องอืดได้นะครับสำหรับคุณภาพน้ำนะครับที่วัดได้ผมถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ pH ปกติแอมโมเนียไม่มีไนไตรท์แค่ 0.1 ppm นะครับแค่นั้นนะครับแล้วก็ไนเตรตนะครับ 50-60 ppm ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เป็นอันตรายไม่ได้เป็นพิษต่อปลานะครับแต่ทีเนี้ยผมมีความต้องการที่จะลดเจ้าไนเตรตเนี่ยให้ต่ำกว่า50 ppm นะครับก็คือให้มันอยู่ระหว่างที่30กับ40ในตัวแถบสีเนี่ยถ้าสีชมพูอ่อนๆแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ25 ppm นะครับแต่เนี้ยมันเกินอยู่แล้วมันอยู่ที่ประมาณ50-60ถ้าผมจะอยากให้มันต่ำอยู่ที่ประมาณ30-40เนี่ยมันก็พอมีวิธีนะก็คือต้องล้นน้ำนะครับหรือว่าถ่ายน้ำออกแล้วก็งดอาหารสักวันหนึ่งก็น่าจะลดลงนะครับแต่ต้องไม่ให้อาหารเลยนะ1 วันแต่คือเราเลี้ยงปลาเราก็อยากให้อาหารปลามันทุกวันแต่จะมีอยู่วันหนึ่งที่ผมจะต้องอดอยู่แล้วในสัปดาห์หนึ่งผมจะเลือก1 วันเป็นวันที่แบบงดอาหารไปเลยไม่กินเลยแม้แต่มื้อเดียวเพื่อให้คุณภาพน้ำเนี่ยมันดีขึ้นมันเฟรชขึ้นนะครับแล้วก็ระบบกรองก็จะได้มีเวลาบำบัดของเสียได้ดียิ่งขึ้นนะครับโดยปกติแล้วบ่อนี้ผมจะถ่ายน้ำอยู่ที่กระมังเดียวนะครับประมาณ10 ลิตรนะครับวันละ10 ลิตรแค่นั้นเองกระมังนี้นะครับไม่ถึง10 ลิตรด้วยแค่ประมาณ5 ลิตรเพราะผมถ่ายแค่ครึ่งวงกลมตรงกลางนะครับแค่ประมาณ5 ลิตรรอบเดียวด้วยก็คือเช้าเนี่ยแค่นั้นเองนะครับผมจะถ่ายตอนเช้าทุกวันพอถ่ายน้ำเสร็จนะครับก็จะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง PSBP 20นะครับสูตรของทาง KKB Group นะครับเป็นจุลินทรีย์ที่คัดเชื้อมาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับจนได้เชื้อจุลินทรีย์ที่ดีที่สุดนะครับที่เหมาะสมนะครับโดยเฉพาะสำหรับการเลี้ยงปลานะครับไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดปลาสวยงามหรือว่าปลาทะเลนะครับจะใส่10 cc นะครับต่อน้ำ100 ลิตรอ่างเนี้ย200 ลิตรผมก็จะใส่20 cc 3 วันครั้งนะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดผมใส่ขยับมาใส่ทุกวันเนี่ยก็อาจจะช่วยลดไนเตรตได้นะครับเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันทำหน้าที่ย่อยสลายของเสียโดยไม่จำเป็นต้องใช้อากาศหรือไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนเหมือนแบคทีเรียที่เป็น nitrifying ที่อยู่ในระบบกรองที่จะต้องใช้แบคทีเรียกับออกซิเจนเนี่ยเพื่อเปลี่ยนรูปของเสียก็คือย่อยสลายของเสียย่อยสลายเปลี่ยนแอมโมเนียมาเป็นไนไตรท์เปลี่ยนไนไตรท์มาเป็นไนเตรตนะครับถ้าจะกำจัดไนเตรตเนี่ยผมเคยไปอ่านข้อมูลจากเว็บเมืองนอกมานะครับเขาบอกว่าถ้าจะกำจัดไนเตรตต้องใช้จุลินทรีย์ที่ไม่ทำหน้าที่กับออกซิเจนนะครับก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละเพราะสามารถย่อยสลายของเสียโดยไม่ต้องใช้ออกซิเจนจะกำจัดไนเตรตได้ดีกว่านะครับเท่าที่ผมไปอ่านมานะประมาณนี้แต่ถ้าจะให้ดีและชัวร์เวิร์กเลยก็คือต้องเซตอัพระบบกรองให้ดีนะครับอย่างอ่างเนี้ย200 ลิตรโดยเฉลี่ยแล้วระบบกรองที่ดีควรจะอยู่ที่ 25% ของบ่อเลี้ยงนะครับถ้าอ่าง200 ลิตรระบบกรองก็ควรอยู่ที่50 ลิตรนะครับแต่เนี่ยผมใช้เป็นแค่ถัง10 ลิตรเล็กๆเองนะครับประสิทธิภาพการกรองก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าทุกเช้าที่ผมวัดเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น pH แอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตพวกนี้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับจะมีแค่ไนเตรตเท่านั้นที่จะอยู่ที่ประมาณ 50-60 ppm ผมแค่ต้องการจะให้ไนเตรตมันลดลงอยู่ที่ประมาณ 30-40แต่ถ้าถามว่ามันอยู่ที่50
ทุกวันนี้เป็นไรไหมมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับเพราะว่าปลาก็ใช้ชีวิตปกติไม่มีซึมไม่มีจ่อยไม่มีป่วยไม่มีนอนนิ่งนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดผมอยากให้มันต่ำอย่างที่ผมบอกไป 30-40 ppm นะผมก็อาจจะต้องเปลี่ยนถังกรองนะครับให้อยู่ที่ประมาณ50 ลิตรเซตอัพระบบกรองให้มันดีขึ้นแต่ถ้าผมพอใจแค่นี้ผมก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนถึงแม้ว่าปริมาตรมันจะไม่สัมพันธ์กับบ่อเลี้ยงนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นถ้าเกิดคุณภาพน้ำไม่ได้มีอะไรผิดเพี้ยนพอใจแค่นี้ก็ใช้แค่นี้เปลี่ยนถ่ายน้ำวันละแค่5 ลิตรอ่าง200 ลิตรผมดึงน้ำออกแค่วันละ5 ลิตรแค่นั้นนะครับแต่คุณภาพน้ำก็ยังโอเคอย่างที่ได้เห็นจากชุดตรวจสอบคุณภาพน้ำไปแต่ถ้าผมขยับมาเปลี่ยน10-20 ลิตรหรือ 10-20%ไนเตรตก็อาจจะลดลงหวบได้เช่นกันแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งปลาพวกนี้โตขึ้นหรือว่ามีการเอาปลามาลงเพิ่มแน่นอนนะครับว่าคุณภาพน้ำเนี่ยยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าปลาตัวใหญ่ขึ้นหรือว่ามีจำนวนเยอะขึ้นมันก็กินเยอะขึ้นของเสียก็เยอะขึ้นทีนี้ไอ้ค่าที่เคยวัดทุกวันแล้วเป๊ะๆแบบนี้มันก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วทีนี้พอมันเปลี่ยนนะครับอาจจะต้องมีการถ่ายน้ำมากขึ้นนะครับอย่างที่บอกอาจจะ 10-20% ต่อวันมีการเสริมระบบกรองให้มีปริมาตรที่เหมาะสมกับจำนวนน้ำในบ่อเลี้ยงนะครับเพื่อลดปริมาณของเสียให้ได้ทันเวลาในแต่ละรอบวันนะครับไม่งั้นถ้าของเสียสะสมมากๆเนี่ยปลาป่วยแน่นอนหลังจากถ่ายน้ำเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้อาหารนะครับเป็นอาหารเม็ดขนาดเล็กนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยอาหารชนิดป่นหยาบๆแบบนี้นะครับอีกประมาณนิดนึงเพราะว่ามันมีปลาเล็กอยู่ด้วยแบบนี้นะครับก็จะให้กินวันละ2 มื้อบ้าง3 มื้อบ้างแล้วแต่นะครับถ้าวันไหนผมเข้าร้านสายหน่อยก็จะได้กินแค่ช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นแต่ถ้าวันไหนผมมาเช้ามาทำงานแต่เช้าเนี่ยก็จะได้กินเช้ากลางวันเย็นแต่การถ่ายน้ำกับเติมจุลินทรีย์เนี่ยจะทำแค่ช่วงเช้าแค่วันละรอบนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่ออีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับว่าคุณภาพน้ำเนี่ยจะเหมือนกับที่เราวัดไปเมื่อเช้านี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูกันถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากนี่ก็คือเซตอัพที่โอเคลงตัวที่สุดแหละก็คือถ่ายน้ำออกวันละ5 ลิตรเติมน้ำใหม่ใส่จุลินทรีย์20 ซีซีแค่นั้นพอใจแค่นี้ก็คือไม่ต้องเซตอัพอะไรเพิ่มนะครับสำคัญอยู่อย่างเดียวเลยคือที่ผมกังวลก็คือผมอยากให้ไนเตรตมันลดแค่นั้นเองเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูกันสำหรับเช้านี้นะครับก็ทำการตรวจสอบคุณภาพน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มาดูในอ่างปลานะครับมีขี้ปลาอยู่พอประมาณนะครับไม่ได้เยอะมากเมื่อวานหลังจากจบคลิปไปแล้วผมไปเอาต้นพูด่างมาใส่นะครับเพื่อจะให้มันช่วยดูดซับไนเตรตนะครับเป็นพูด่างนะครับใส่ไว้ในกระถางหินภูเขาไฟก็หวังว่าจะให้ช่วยดูดซับไนเตรตนะครับเรามาเริ่มดูกันทีละค่ากันนะครับหลังจากที่ทำการทดสอบสารละลายแล้วทิ้งไว้ประมาณ3 นาที pH นะครับก็ยังอยู่ที่ประมาณ 7.5 ปกติแล้วก็ไล่มาที่แอมโมเนียนะครับเป็น0ถือว่าเพอร์เฟกต์มากแล้วก็ไนไตรท์นะครับไนไตรท์อยู่ที่ประมาณ 0.1 นะครับแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะให้มันลดลงนะครับก็คือไนเตรตปรากฏว่าก็ยังสีชมพูเข้มเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ประมาณ60 ppm มันไม่ได้เป็นอันตรายต่อปลานะครับไนเตรตที่อยู่ที่ประมาณนี้เพียงแต่ว่าคือผมจะพยายามทำให้มันลดลงให้ได้นะครับเอาต้นพูด่างมาใส่นะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ดูดซับไนเตรตนะครับไปใช้หล่อเลี้ยงในการเจริญเติบโตนะครับเพราะว่าพวกพืชน้ำตะไคร้อะไรพวกนี้มันจะใช้ไนเตรตนะครับเป็นแหล่งอาหารนะครับทีนี้ก็ต้องมารอดูในระยะยาวว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับหลังจากใส่ต้นพูด่างไปในช่วงวัน2 วันแรกที่ใส่ไปเนี่ยมันคงยังไม่ได้ทำหน้าที่ได้เต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าอยากจะลดไนเตรตจริงๆนะก็คือต้องถ่ายน้ำให้เยอะ
กว่าที่ผมเคยถ่ายอยู่ประจำกับไปเซตอัพถังกรองเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ 25% ของบ่อเลี้ยงก็คือ50 ลิตรโอกาสที่ในเกรดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 ppm ตามที่ผมต้องการเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าที่ผมวัดให้ดูเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ก็คือค่าเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเลยอยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยต่อปลาพออยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยต่อปลาถ้าผมพอใจแบบนี้แค่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องเซตอัพอะไรเพิ่มวันนี้ผมก็จะเติมแบคทีเรียที่เป็น Nitrifying ลงไปด้วยนะครับ Nitrifying เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะครับมีทั้งที่เป็นแบบชนิดน้ำกับชนิดผงนะครับ Nitrifying แบคทีเรียเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในวัสดุกรองที่อยู่ในถังนะครับอาจจะมีบ้างนะครับที่จะใส่อยู่ตามรูพุนเล็กๆนะครับตามพื้นอ่างตามขอบอ่างแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไปอยู่ในวัสดุกรองนะครับยิ่งมีรูพุนมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งมีที่อยู่อาศัยได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับสำหรับแบคทีเรีย Nitrifying เนี่ยจะไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราใส่ไปวันนี้20 ซีซีแล้วมันจะแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ไปเรื่อยไม่ใช่นะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะเติมอย่างน้อยๆนะครับทุก15 วันครั้งนะครับแต่สำหรับ PSBP 20 จุลินทรีย์ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ทุกๆ3 วันนะครับ3 วันครั้งหรือจะใส่ทุกวันก็ได้นะครับมีผลทั้งกายภาพและชีวภาพทางกายภาพก็คือจะดึงสารแขวนลอยนะครับที่อยู่ในน้ำอาจจะเป็นเศษฝุ่นเล็กๆหรือว่าขี้ปลานะครับที่ตกตะกอนเนี่ยแล้วมันยังไม่ได้ถูกเก็บกวาดเข้าไปในปั๊มเนี่ยมันก็จะสลายตัวเป็นฝุ่นเป็นผงนะครับพวกนี้เขาเรียกว่าสารแขวนลอยที่อยู่ในน้ำมันจะดึงนะครับให้ตกลงนะครับเพื่อจะเข้าสู่ระบบการกำจัดของเสียได้ง่ายขึ้นมันก็จะทำให้น้ำใสๆแบบนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นและในส่วนของด้านชีวภาพเนี่ยเมื่อใช้เป็นประจำนะครับอย่างน้อยๆนะครับ3 วันครั้งเนี่ยจะช่วยทำให้ปลาเนี่ยมีภูมิต้านทานโรคที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สีสันสวยงามเป็นธรรมชาติแล้วถ้านำไปใช้ในบ่ออนุบาลลูกปลาด้วยเนี่ยนอกจากช่วยลดของเสียแล้วก็ยังเป็นอาหารเสริมให้กับลูกปลาช่วงวัยอ่อนวัยอนุบาลได้ดีอีกด้วยนะครับก็แนะนำให้ใช้คู่กันเลยนะครับทั้งแบคทีเรียนะครับที่เป็น Nitrifying แบคทีเรียไม่ว่าจะเป็นชนิดน้ำหรือชนิดผงก็ใช้ร่วมกับจุลินทรีย์ PSBP 20 ได้นะครับเพื่อเป็นการเสริมนะครับการย่อยสลายของเสียป้องกันปลามีอาการป่วยนะครับจากการที่แอมโมเนียไนไตรท์เนี่ยมันสูงไปนะครับส่วนในเต็ดเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยมีปัญหากับปลาสักเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ถึงระดับ100 ppm เนี่ยผมมองว่ายังไงปลาก็ยังอยู่ได้นะครับไม่มีปัญหาสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการตรวจเช็คคุณภาพน้ำนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับสำหรับคนที่เลี้ยงปลาทองหรือว่าปลาชนิดอื่นๆนะครับอย่าลืมนะครับเลี้ยงน้ำนะครับเพื่อให้น้ำเลี้ยงปลาถ้าน้ำดีน้ำจะดูแลปลาเองเพราะว่าน้ำเนี่ยคือบ้านของปลานะครับหลังจากใส่เจ้าต้นพูด่างนะครับมาได้ประมาณ5 วันแล้วผมก็ยังคงทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับก็คือถ่ายน้ำเหมือนเดิมให้อาหารเท่าเดิมแล้วก็เติมจุลินทรีย์เหมือนเดิมมาดูค่าในเต็ดกันนะครับชมพูอ่อนลงแล้วคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณอย่างที่ผมตั้งใจไว้ก็คือประมาณ30-40 ppm อยู่ระหว่างกึ่งกลางตรงนี้25 กับ 50ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการใส่พืชน้ำลงไปก็แนะนำนะครับถ้าเกิดใครจะใช้วิธีนี้มันก็ทำได้ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าก็ต้องดูพืชน้ำที่มันแบบไม่เป็นอาหารปลาครับที่ปลามันไม่ค่อยชอบกินพวกสาหร่ายพวกนี้ไม่โอเคอย่างผู้ด่างเนี่ยก็ได้ไหมก็ได้นะครับแต่มันก็มีร่วงบ้างนะครับบางทีมันมาดึงเล่นจะใช้เป็นต้นกกสูงๆไปเลยก็ได้นะครับปักใส่กระถางที่ภูเขาไฟแล้วก็ไว้ในบ่อเลี้ยงหรือถ้าเป็นบ่อกองที่อีกถังหนึ่งเป็นน้ำออกอย่างเดียวเนี่ยมีแค่หินภูเขาไฟเนี่ยก็เอาใส่ไว้ในถังช่องสุดท้ายที่น้ำออกได้เลยนะครับ